สายลมอ่อนๆพัดกลิ่นคาวทะเลจางๆลอดเข้ามาปะปนกับกลิ่นผักสดในตลาดเช้าเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าแข่งกันจ่อแจแต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นเหมือนมีบางอย่างนิ่งผิดปกติก่อตัวขึ้นระหว่างคนสองคนที่เพิ่งกลับมาเจอกันอีกครั้งซัดดำยืนนิ่งไปครู่หนึ่งหลังจากหันกลับไปเจอหนุ่ยรอยยิ้มของพี่ชายที่คุ้นเคยแต่แววตากลับลึกกว่าที่เคยเป็นเหมือนเก็บอะไรบางอย่างไว้มากเกินจะพูดออกมาซัดดำใช่ไหมเสียงทักจากทางด้านหลังใช่ครับอ้าวพี่หนุ่ยใช่ไหมครับหนุ่ยยิ้มแล้วพยักหน้าพี่ถูกปล่อยตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ซัดดำสอบถามสายตาเป็นประกายอาบด้วยความคิดถึงที่พี่ไม่ได้เจอกันนานแสนนานพี่เพิ่งพ้นโทษออกมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพอดีอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนหนุ่ยพูดพร้อมทำสีหน้าเรียบเฉยแต่ในตายังคงคิดถึง ผมเสียใจด้วยนะเรื่องพ่อกับแม่พี่หนุ่ยผมกับครอบครัวช่วยงานศพพ่อแม่พี่ดีที่สุดแล้วครับซัดดำพูดพร้อมสายตาเศร้าพี่ขอบใจเองมากนะที่เป็นธุระให้พี่จนเสร็จงานพี่อยู่ในเรือนจำไม่สามารถออกมาได้ทำได้แค่รอข่าวจากคนภายนอกหนุ่ยพูดพร้อมกับก้มหน้าเหมือนเสียดายเวลาแล้วพี่อยู่บ้านคนเดียวอยู่ได้ไหมซัดดำถามด้วยความเป็นห่วงอยู่ได้พี่ไม่เจอเองนาน5 ปีกว่าแล้วมั้งโตเป็นหนุ่มรูปหล่อซะด้วยเรียนไปถึงไหนแล้วล่ะหนุ่ยถามแล้วยิ้มบางๆพี่หนุ่ยก็พูดเกินไปผมยังเป็นน้องพี่หนุ่ยเหมือนเดิมนั่นแหละคนอื่นจะคิดยังไงจะว่ายังไงก็ช่างเขาผมรู้ว่าพี่เป็นคนดีก็พอแล้วป่ะส่วนเรื่องเรียนตอนนี้ผมอยู่ปี2แล้วครับซักดำพูดพร้อมกับยิ้มหัวเราะเบาๆอ้าวเร็วเหมือนกันนะจบแล้วจะไปทำงานที่ไหนล่ะโหพี่อีกนานผมยังไม่ได้คิดเลยว่าแต่พี่มาทำอะไรที่ตลาดครับพี่ว่าจะมาหาซื้อกับข้าวไปทำกินที่บ้านน่ะคงจะซื้อผักซื้อปลาไปทำกินแบบง่ายๆว่าแต่ดำว่างไหมคืนนี้ไปกินข้าวด้วยกันกับพี่ที่บ้านหนุ่ยเอ่ยชวนอย่างมีความหวังเย็นนี้ผมต้องช่วยแม่ทำกับข้าวที่บ้านครับแล้วพรุ่งนี้พี่ว่างไหมไปหาหอยที่ป่าชายเลนกันไหมพอดีแม่บอกให้ไปหาแกจะเอามาผัดใส่ใบโหระพาของชอบของแกไปสิพี่ว่างพอดีช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานว่างๆก็ว่าจะเข้าไปหางานในตัวเมืองอยู่เหมือนกันงั้นโอเคนะพี่หนุ่ยพรุ่งนี้เจอกันสายๆนะพี่ที่ชายป่าโกงกางท้ายหมู่บ้านโอเคต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านสายๆของวันเดียวกันแสงแดดเริ่มแรงขึ้นเล็กน้อยซัดดำเดินออกจากตลาดมือหิ้วถุงกับข้าวแต่ความคิดกลับไม่ได้อยู่กับของในมือเลยพรุ่งนี้เจอกันสายๆนะพี่ประโยคของตัวเองยังดังวนอยู่ในหัวเขาแอบยิ้มมุมปากเล็กๆก่อนจะหยุดเดินชั่วครู่เหมือนนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ซัดดำพึมพำเบาๆกับตัวเองพี่หนุ่ยเปลี่ยนไปจริงๆด้วยรูปร่างใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะถอนหายใจฮ่ายคิดอะไรวะเนี่ยทำไมหัวใจเต้นแรงตัดภาพไปที่บ้านของหนุ่ยบ้านไม้เก่าเงียบสงัดเสียงประตูไม้ดังเอี๊ยดเบาๆตอนที่เขาผลักเข้าไปภายในบ้านมีเพียงความว่างเปล่าฝุ่นบางเกาะตามเฟอร์นิเจอร์เหมือนเวลาหยุดเดินไปตั้งแต่วันที่เขาถูกพาออกไปหนุ่ยวางถุงกับข้าวลงบนโต๊ะสายตากวาดมองไปรอบบ้านก่อนจะหยุดที่กรอบรูปเก่าๆของพ่อกับแม่เสียงแผ่วแต่หนักแน่นพ่อแม่ผมกลับมาแล้วนะ เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆในลำคอเสียงนั้นไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่แล้วก็ยังเหลืออะไรอีกตั้งเยอะที่ผมยังไม่ได้เอาคืนคำพูดหลุดออกมาเหมือนไม่ได้ตั้งใจแต่แววตากลับชัดเจนเช้าวันถัดมาชายป่ากุงกางท้ายหมู่บ้านแดดอ่อนสะท้อนผิวน้ำเสียงนกและเสียงคลื่นเบาๆสร้างบรรยากาศเงียบสงบแต่ลึกๆกลับรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกซักดำมาถึงก่อนยืนหาหอยไปพลางในโคลนตัวมอมแมมไปด้วยโคลนเขาใช้ไม้เขี่ยน้ำเล่นไปเรื่อยๆไม่นานเสียงฝีเท้าค่อยๆดังขึ้นจากด้านหลังรอนานไหมเสียงเดิมแต่คราวนี้ใกล้กว่าเดิมมากซักดำหันกลับไประยะห่างระหว่างทั้งสองใกล้กว่าที่คิดไม่นานครับพี่เขายิ้มแต่ครั้งนี้ไม่ได้หลบตาเหมือนเมื่อวานกลับจ้องตรงเข้าไปในสายตาของหนุ่ยเหมือนกำลังอ่านอะไรบางอย่างพี่หนุ่ยเมื่อคืนนอนหลับดีไหมครับคำถามดูธรรมดาแต่สายตาที่ถามเหมือนรู้คำตอบอยู่แล้วหนุ่ยยิ้มช้าๆก็ดีแต่ฝันมันเยอะไปหน่อยเขาก้าวเข้าไปใกล้อีกนิดจนแทบไม่มีช่องว่างเสียงเบาลงบางฝันมันก็ไม่อยากให้ตื่นนะซัดดำกลืนน้ำลายเบาๆหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว
แล้วพี่อยากตื่นไหมล่ะครับคำถามนั้นเงียบลงไปพร้อมเสียงลมหนุ่ยไม่ตอบทันทีแค่ยกมือขึ้นช้าๆเหมือนจะปัดเศษโคลนที่แขนของซัดดำปลายนิ้วแตะผิวเบาๆแต่กลับเหมือนส่งแรงสั่นสะเทือนบางอย่างผ่านไปทั้งตัวบางอย่างพี่ก็อยากให้มันเริ่มใหม่เขาหยุดสักครู่ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่านไม่ออกแต่บางอย่างพี่ก็ยังจำได้ไม่เคยลืมสายตาของทั้งสองประสานกันอีกครั้งคราวนี้ไม่มีใครหลบปากโกงกางเงียบลงเหมือนกำลังรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปก่อนที่พี่จะไปเราทำเรื่องค้างคากันไว้คืนนี้ว่างไหมมานอนกับพี่ที่บ้านหนุ่ยส่งสายตาที่แอบซ่อนความหวานไว้ข้างในจำได้สิครับครั้งนั้นแค่จูบแล้วครั้งนี้แหละครับซัดดำเลยถามเหมือนคนอยากรู้คำตอบความในใจตั้งแต่พี่เข้าไปอยู่ในเรือนจำพี่ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยรู้มากมายหลายอย่างแต่พี่ก็ไม่เคยไปสัมผัสมันจริงๆเพราะพี่รู้ดีว่าสักวันพี่จะได้ทำกับคนที่พี่รักจริงๆและวันนี้ก็มาถึงคืนนี้ซัดดำจะได้รู้ว่าพี่คิดถึงมากแค่ไหนและอยากมอบความคิดถึงทั้งหมดให้ซัดดำภายในคืนนี้หนุ่ยพูดพร้อมกับจ้องหน้าซัดดำทั้งสองมองหน้ากันมือไม้สั่นหัวใจเต้นแรงใบหน้าแดงกล่ำทั้งสองอมยิ้มที่มุมปากเป็นอันรู้กันและในความเงียบนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังค่อยๆเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่พี่กับน้องอีกต่อไปเรื่องที่ค้างคากันเมื่อ5 ปีก่อนจะได้สะสางภายในคืนนี้ทั้งหมดฉันเพิ่งก้าวพ้นกำแพงสูงเย็นชาวันที่เวลามันเดินช้ามันใจสลายทุกคืนในนั้นมีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆริมคลองน้ำจืดแดดสายส่องลอดกิ่งไม้ลงมากระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับโคลนที่เทยเลอะตามแขนขาค่อยๆถูกชะล้างออกแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังติดอยู่ในความรู้สึกของทั้งคู่ซัดดำวิทน้ำขึ้นล้างตัวพลางแอบชำเลืองมองหนุ่ยเป็นระยะส่วนหนุ่ยเหมือนจะรู้ตัวแต่ก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจผมต้องเอาหอยไปให้แม่ที่บ้านก่อนผมค่อยมานอนที่บ้านพี่หนุ่ยได้จะได้กลับไปบอกแม่ด้วยว่าจะค้างที่บ้านพี่หนุ่ยเสียงน้ำกระทบผิวกายกับประโยคธรรมดาธรรมดาแต่แฝงความตั้งใจบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเลยแล้วซัดดำจะกินข้าวที่บ้านเลยหรือจะมากินข้าวที่บ้านกับพี่ล่ะผมจะกินข้าวที่บ้านเลยเดี๋ยวพ่อกับแม่สงสัยพ่อแม่ไม่ชอบให้ผมไปกินข้าวบ้านคนอื่นหนุ่ยพยักหน้าเงียบๆแต่ในใจเหมือนคิดอะไรไกลกว่านั้นสายตาเขามองซัดดำนานกว่าปกตินานจนอีกฝ่ายเริ่มรู้สึกได้ตกเย็นบ้านไม้เก่าของหนุ่ยเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตตามจังหวะการเดินเหมือนบ้านหลังนี้กำลังรับรู้ว่าคืนนี้จะไม่เหมือนทุกคืนทั้งสองนั่งคุยกันเสียงหัวเราะคิกคักคิกคักดังแทรกความเงียบแต่ยิ่งหัวเราะกลับยิ่งเหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้พี่หนุ่ยยังจำวันที่เราเคยนั่งคุยกันเคยไปยืนกอดกันที่สะพานในป่ากงกางได้ไหมผมยังจำไม่ลืมเลยนะมันแปลกนะพี่ผู้ชาย2 คนจะมีความรู้สึกดีๆให้กันได้มากถึงขนาดนี้วันนั้นพอผมได้รู้ใจของตัวเองพี่หนุ่ยก็จากผมไปในวันรุ่งขึ้นเสียงหัวเราะค่อยๆเงียบลงเหลือแค่เสียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นแทนพี่ก็เช่นกันกว่าจะรู้ใจตัวเองมันก็สายเกินไปหนุ่ยเล่าไปแต่สายตากลับจับจ้องที่ซัดดำตลอดเหมือนกำลังทบทวนอดีตผ่านคนตรงหน้าบทสนทนายังคงเดิมเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ใกล้กันกว่าเดิมระยะห่างระหว่างทั้งสองค่อยๆหายไปทีละนิดโดยไม่มีใครพูดถึงมันคืนนั้นถ้าผมไม่ออกไปรอเพื่อนที่หน้าวัดเราคงไม่ได้รู้จักกันหรอกคืนนั้นเพื่อนดันไม่มาพวกมันกลับบ้านอีกทางเลยไม่ได้เจอกันดันมาเจอไอ้พี่หนุ่ยโรคจิตซะนี่ เสียงหัวเราะเบาๆจิตก็จิตกับเองคนเดียวนะประโยคสั้นๆแต่แฝงความหมายชัดเจนจนอีกฝ่ายต้องหลบตาคืนนั้นไม่เห็นพูดแบบนี้เลยนี่
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าเราจะได้เจอกันอีกพี่ก็ยอมรับเลยนะว่าโรคจิตนิดๆคืนนั้นพี่อยากจะแกล้งหรอกก็เลยแอบหอมแก้มไม่คิดว่าหัวใจมันจะเรียกร้องลืมหน้าเองไม่ลงหรือน้ำเสียงเริ่มเบาลงช้าลงเหมือนทุกคำถูกคิดมาแล้วบรรยากาศภายในบ้านเริ่มเงียบลงมีเพียงแสงไฟสลัวๆความคึกคักเมื่อครู่กลายเป็นความนิ่งที่ชวนให้ใจเต้นแรงคืนนั้นผมก็คิดเหมือนกันแต่ผมคิดว่าพี่หนุ่ยคงบ้าไปหรือว่าเมาพี่หอมแก้มผมแต่ก็แปลกดีนะหัวใจผมกลับเต้นแรงอธิบายไม่ถูกจนมาถึงวันที่ได้ยินข่าวว่าพี่ติดคุกผมทำอะไรไม่ถูกหลังจากวันนั้นไม่ได้เจอกันอีกเลยผมอยากไปเยี่ยมพี่นะแต่มันไม่มีเหตุผลที่ผมต้องไปรู้ว่าในใจคิดถึงแต่พ่อแม่ห้ามไว้ผมอยากให้พี่รู้ไว้ว่าในใจรอพี่อยู่นะหนุ่ยพยักหน้าและยิ้มบางๆประโยคนี้ทำให้ทุกอย่างหยุดไปชั่วขณะคืนนี้พี่ขอมากกว่าจูบได้ไหมคำพูดเหมือนเล่นแต่สายตาไม่เล่นด้วยเลยพี่เคยทำหรอไม่เคยแต่เคยเห็นและอยากจะลองกับคนที่เรารักมากกว่าซัดดำเงียบไปเล็กน้อยหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างชัดเจนผมก็ลองดูก็ได้ครับคำตอบเบาๆแต่เหมือนเปิดประตูบางอย่างออกไปแล้วลมกลางคืนพัดเข้ามาทางหน้าต่างไม้ทั้งสองนั่งอยู่ใกล้กันมากกว่าที่เคยพี่จะทำให้มีความสุขที่สุดจะพยายามเบาๆนะแต่ที่แน่ๆเอ็งเจอศึกใหญ่แน่ ก่อนจะใช้ริมฝีปากจูบที่แก้มเลื่อนลงติ่งหูช้าๆและเลื่อนลงที่ลำคออย่างช้าๆไม่นานเขาค่อยๆประกบริมฝีปากเข้าหากันด้วยความโหยหาบวกกับความคิดถึงที่ห่างเหินกันมานานอย่างเร่าร้อนน้ำเสียงกึ่งจริงกึ่งแกล้งแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจหนุ่ยเอื้อมมือไปแตะแก้มซัดดำเบาๆการสัมผัสนั้นไม่ได้รุนแรงแต่กลับทำให้บรรยากาศสั่นไหวซัดดำไม่ถอยและก็ไม่หนีทั้งสองสบตากันนานพอที่จะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ความคิดถึงธรรมดาอีกต่อไปแล้วค่ำคืนนั้นเงียบกว่าทุกคืนแต่ในความเงียบกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ล้นความสัมพันธ์ของทั้งสองกำลังก้าวข้ามเส้นบางๆไปสู่บางอย่างที่ทั้งอันตรายทั้งหอมหวานและยากจะหันหลังกลับมือหนุ่ยที่เริ่มเลื่อนต่ำจากหน้าอกเป็นท้องลูบไล้ไปตามลำตัวทำให้ซัดดำสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อทั้งสองไร้ซึ่งอาภรณ์หนุ่ยเริ่มจู่โจมซอกคอขาวอีกครั้งพร้อมจัดแจงทุกอย่างให้เข้าที่เพื่อพุ่งไปสู่เป้าหมายไปยังคนร่างเล็กทันทีในขณะที่ซัดดำได้รับรู้ถึงความรู้สึกอัดแน่นด้วยความเจ็บปวดทรมานแต่ด้วยประสบการณ์ของหนุ่ยที่ศึกษามาทำให้ซัดดำค่อนข้างผ่อนคลายได้เร็วขึ้นความเจ็บปวดและความอึดอัดค่อยๆทลายหายไปกลายเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนหนุ่ยเริ่มปรนเปรอความเร่าร้อนทั้งภายในและภายนอกให้กับซัดดำด้วยความรักส่วนซัดดำก็ไม่แพ้กันตั้งรับตั้งสู้อย่างลืมตัวความสดใหม่บวกกับครั้งแรกของทั้งคู่ทำให้หนุ่ยยอมแพ้ลมหายใจหอบถี่จนหน้าอกกระเพื่อมความอดทนของหนุ่ยพังทลายสะดุ้งสุดตัวมือขยำที่นอนเก่าเพื่อระบายความเสียวซ่านอย่างถึงที่สุดบรรยากาศรอบข้างเงียบงันได้ยินเพียงเสียงหายใจของทั้งสองลมพัดกิ่งไม้เบาๆเสียงแมลงค่อยๆส่งเสียงทั้งสองคนยังนอนหอบเหนื่อยความสุขที่ทั้งสองมอบให้กันและกันในค่ำคืนนี้ช่างเป็นความทรงจำแรกที่ไม่อาจลืมเลือนเช้าวันใหม่แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างสีทองอุ่นซัดดำยังคงนอนหลับในอ้อมแขนของพี่หนุ่ยที่ยังรอฉันอยู่ตรงที่เดิมไม่ไปไหนแม้โลกจะหมุนผ่านไปเท่าไรใจในยังเหมือนเดิมครั้งนั้นเราลาด้วยจูบที่แสนลึกซึ้งยังฝังตรึงในใจฉันไม่เคยเลือนหายจากวันนั้นถึงวันนี้ที่เราเช้าวันใหม่แสงแดดสีทองอุ่นค่อยๆเลื้อยผ่านหน้าต่างไม้เก่าฝุ่นบางๆลอยในอากาศ
เหมือนประกายเล็กๆที่เต้นไปตามลมหายใจของคนสองคนซัดดำนอนนิ่งอยู่ในอ้อมแขนของหนุ่ยเหมือนยังไม่อยากให้คืนที่ผ่านมาหลุดมือไปมือที่ยังกุมของสงวนของหนุ่ยเอาไว้ไม่ใช่แค่เพราะความเคยชินแต่เหมือนกำลังยึดอะไรบางอย่างเอาไว้พี่หนุ่ยตื่นได้แล้วครับสายแล้วเสียงงัวเงียของหนุ่ยดังเบาๆใกล้หูจนอีกฝ่ายเผลอกลั้นยิ้มพี่ขับรถไปส่งผมที่บ้านด้วยนะกินข้าวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวมาเจอกันที่เดิมครับคำว่าที่เดิมฟังดูธรรมดาแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วได้สิอย่าลืมมาตามนัดนะเสียงกระซิบติดหูเหมือนตั้งใจให้จำทั้งวันเสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ดังแทรกความเงียบของหมู่บ้านยามเช้าสายตาบางคู่เริ่มมองตามโดยที่เจ้าของรถทั้งสองอาจยังไม่ทันสังเกตช่วงสายหลังบ้านไม้ของหนุ่ยแคร่ไม้เก่าที่เคยเป็นแค่ที่นั่งคุยเล่นในเมื่อก่อนวันนี้กลับกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามของทั้งสองลมพัดเอื่อยๆแต่บรรยากาศกลับร้อนแปลกๆ สดำนายรู้ไหมว่าตัวนายหอมมากอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น คำพูดเหมือนหยอกแต่สายตาไม่หยอกตามประโยคนี้มันคุ้นๆนะพี่ไปจำมาจากที่ไหน เมื่อคืนนี้ไม่อิ่มเหรอพี่คำถามเล่นๆแต่ทำเอาหนุ่ยยิ้มกว้างขึ้นแบบมีเลสไนยใครจะไม่อยากกินล่ะอยากจะกินตลอดเวลาเลยนี่ ก่อนจะดึงอีกคนเข้ามาใกล้เหมือนมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วไม่เอากินอะไรบ่อยๆวันนี้ผมแทบจะเดินไม่ได้เลยแม่ถามว่าเจ็บขาหรอผมนี่ไม่รู้จะตอบยังไงผมเลยบอกว่าเหยียบหอยเมื่อวานเจ็บนิดหน่อยหนุ่ยหัวเราะเบาๆแต่สายตานี่สิเหมือนยังไม่หยุดแกล้งก็บอกไปเลยสิว่าพี่หนุ่ยให้ดอกกุหลาบช่อใหญ่ เอาเข้าไปไม่โดนกับตัวไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บแค่ไหนหยอกเล่นนิดไหนเองคิ้วไม่ขมวดนะเดี๋ยวไม่หล่อแต่ก็ชอบไม่ใช่หรอเห็นสู้ทั้งคืนไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ประโยคนี้ทำเอาหนุ่ยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มมุมปากแบบยอมรับโดยไม่ต้องพูดก็ไม่บอกทั้งสองเดินไปยังจุดชมวิวเดิมสะพานไม้กลางป่าโกงกางที่เดิมแต่ความรู้สึกไม่เดิมหนุ่ยมองซ้ายมองขวาเหมือนระวังหรือเหมือนรู้ว่ามีใครอาจจะมองอยู่ก่อนจะดึงซัดดำเข้ามากอดแล้วหอมแก้มทำไมชอบหอมแก้มจังก็พี่รักของพี่อะแล้วซัดดำเนี่ยรักพี่เหรอไม่เห็นหอมแก้มพี่บ้างเลยคำถามตรงๆแต่เต็มไปด้วยการท้าทายเล็กๆก่อนที่ซัดดำจะกอดคอแล้วดึงพี่หนุ่ยเข้ามากอดก่อนจะหอมแก้มเบาๆพอใจยังเดี๋ยวคืนนี้จะหอมทุกที่เลยประโยคนี้ทำเอาหนุ่ยหัวเราะออกมาจริงๆดีพี่ชอบ แต่ในขณะที่ทั้งสองหัวเราะสายตาคู่หนึ่งจากใต้ต้นโกงกางแอบมองมาเงียบๆเงาร่างของคนในหมู่บ้านยืนอยู่นานพอจะเห็นมากเกินไปเสียงกระซิบเบาๆลอยมากับลมสองคนนั้นสนิทกันเกินไปหรือเปล่าวะความรักของทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้นแต่ในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ความลับมักจะอยู่ได้ไม่นานและบางครั้งสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ความรู้สึกของคนสองคนแต่คือสายตาของคนทั้งหมู่บ้านเวลามันเดินช้ามันใจสลายทุกคืนในนั้นมีเพียงเงานายข้างกายความคิดถึงมันล้นมากมายเกินจะเก็บไว้ขอบคุณที่ยังรอฉันซัดดำมานี่หน่อยลูกแม่มีเรื่องจะถามหน่อยว่าไงครับแม่เห็นพ่อไหมผมมีเอกสารที่จะให้พ่อเซ็นอาทิตย์หน้าโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วพ่อเองเหรอเห็นเดินไปหลังบ้านนู่นว่าแต่แม่เถอะมีเรื่องอะไรคุยกับผมครับวัน2 วันที่แล้วแม่ไปตลาดคนในหมู่บ้านพูดกันหนาหูมากลูกกับไอ้หนุ่ยคือยืนกอดกันอยู่แถวป่าโกงกางท้ายหมู่บ้านนู่นเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังสิผมกับพี่หนุ่ยแม่ก็รู้อยู่ว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วก็แค่กอดกันมันแปลกตรงไหนและอีกอย่างนะแม่ถ้าผมเป็นแฟนกันกับพี่หนุ่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับจะรักใครชอบใครต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วยหรอผมเข้าใจนะว่าผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันมันผิดแปลก
แต่สมัยนี้โลกมันเปิดกว้าง หัวใจคนเราก็เปิดกว้างเช่นกัน แม่ก็แค่ถาม พ่อเขาก็เป็นห่วง กลัวลูกจะไปชอบผู้ชายด้วยกัน ก็ไม่แน่นะแม่ พี่หนุ่ยเขาเป็นคนดี ที่เขาติดคุกก็เพราะเขาช่วยพี่ชายเขา รับผิดแทน ดูสิ่งที่เขาได้สิ ติดคุก5 ปี ออกมาเหลือบ้านอยู่หลังเดียว สิ่งของภายในบ้านโดนขายไปหมด พี่ชายพี่หนุ่ยตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหน แต่พี่หนุ่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ สิ่งของหาซื้อใหม่ได้ คุณทำอะไรไว้ไม่ดี มันก็จะได้สิ่งตอบแทนไม่ดีเหมือนกัน แล้วแม่ถามตรงๆนะ ซัดดำคิดยังไงกับไอ้หนุ่ยมัน ผมก็มีความรู้สึกดีๆให้มันน่ะแม่ ทีแรกมันเป็นความรู้สึกสงสาร แต่ตอนนี้ผมเป็นห่วงมัน อยากจะช่วยมัน ก็น่าจะเป็นรักแล้วล่ะแหละ เดี๋ยวผมเอาเอกสารไปให้พ่อเซ็นก่อนนะ แม่มีแค่นี้ใช่ไหม แกไปเถอะ หมดกันลูกชายกู ลูกชายเดียวหัวแก้วหัวแหวน พ่อมือเอ้ย เราคงไม่ได้อุ้มหลานแล้วลัก 1 อาทิตย์ผ่านไป หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้เหมือนมีเสียงกระซิบลอยอยู่ในอากาศตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านน้ำชา ใต้ต้นไม้ หรือแม้แต่หน้าบ้านใครสักคน ชื่อของหนุ่ยกับซัดดำถูกพูดถึงบ่อยกว่าปกติ แบบที่เจ้าตัวเองก็พอจะรู้สึกได้ บ้านไม้ของหนุ่ยช่วงบ่ายแดดอ่อน เสียงรองเท้าแตะเดินเข้ามาเบาๆ ก่อนที่เงาร่างคุ้นเคยจะโผล่หน้าประตู พี่หนุ่ยได้ยินข่าวคนในหมู่บ้านพูดใช่ไหม น้ำเสียงกังวลแต่สายตากลับแอบมองหาอีกคนทันที เหมือนคิดถึงมากกว่ากลัวข่าวลือ ได้ยินสิ แต่พี่ก็ไม่ได้คิดมาก เราห้ามคนพูดไม่ได้ หนุ่ยพูดสบายๆ แต่เดินเข้ามาใกล้โดยอัตโนมัติ เหมือนนิสัยมากกว่าความตั้งใจ พี่เคยบอกว่าจะเข้าไปหางานทำในตัวเมือง พี่หนุ่ยยังคงคิดเหมือนเดิมไหม พี่ก็คิดอยู่นะ ถามทำไมเหรอ สายตาหนุ่ยเริ่มจริงจังขึ้นเล็กน้อย แต่ยังแอบมีรอยยิ้มมุมปากแบบคนมีความลับ อาทิตย์หน้าวิทยาลัยผมก็เปิดแล้ว แต่ผมต้องไปก่อน เพราะตอนนี้ผมกำลังทำโปรเจกต์งานกับเพื่อนอยู่ ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จ ผมกับเพื่อน2 คนเซ็นเอกสารรับเงินจบ ที่เหลือก็จะเป็นโครงการใหม่ ส่วนโครงการใหม่ผมร่างเรียบร้อยแล้ว เป็นหน่วยงานราชการ แต่ต้องยื่นประมูลแข่งกับบริษัทอื่น อันนั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะผมวางกลยุทธ์ไปหมดแล้ว รับรองว่าได้แน่นอน คำว่าไปอยู่ด้วยกัน แม้จะพูดเรื่องงาน แต่มันชัดเจนเกินจะเป็นแค่เรื่องงาน อีก2 วันผมจะย้ายเข้าไปในตัวเมืองแล้ว ถ้าพี่หนุ่ยพร้อม ไปพร้อมกันเลย ไปอยู่ห้องเช่ากับผมในตัวเมือง พี่ว่าไง ลมคัดเข้ามาเบาๆ แต่เหมือนทำให้บรรยากาศหยุดนิ่งไปชั่ววินาที เอาตามนั้นเลย ได้ครับ พี่เตรียมตัวได้เลย ไม่เกินเดือน พี่ต้องไปคุมงานให้ผม อ๋อ งั้นก็ได้ วันนี้ไหนๆก็มาแล้ว ขอหอมหน่อยสิ คิดถึงนะ จากเรื่องงานจริงจัง ตัดเข้าหมวดเรื่องส่วนตัวแบบไม่ให้ตั้งตัว ตลอดเลยนะครับ และดูจะคิดถึงผมตลอดเลยนะ มาหาพี่หนุ่ยทีนายเปลืองตัวทุกที พูดไปก็ยิ้มไป เหมือนบ่น แต่ไม่ได้อยากให้หยุดเลยสักนิด เอาหน้า ตอนนี้ถือเป็นแฟนกันแล้วนะ แล้วรับพี่ไหวไหม ประโยคธรรมดา แต่น้ำเสียงนี่สิ เจ้าเล่ห์เต็ม10 ไหวไม่ไหวก็พี่จัดการมาแล้วนี่ ตอบกลับทันทีแบบไม่ต้องคิด จนตัวเองยังต้องหลบตาเขิน แล้วเจ็บมากไหม ก็ที่บอกไปไง เดินแทบไม่ไหว2 วัน พูดจบก็แอบค้อนนิดๆ แต่หนุ่ยกลับหัวเราะชอบใจ เดี๋ยวก็ชินไปเอง สิ่งที่พี่มอบให้ มันคือความรักนะ ไม่ใช่ความใคร่ น้ำเสียงเหมือนปลอบ แต่แฝงแผนระยะยาวแบบไม่ปิดเลย ต่างกันตรงไหนวะพี่ ผมคิดว่ามันทั้ง2นะ พี่ว่ามันเป็นความรักนะ ครับ ไอพี่หนุ่ยรักแท้ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังขึ้นในบ้านไม้หลังเดิม แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เสียงหัวเราะธรรมดา ซัดดำยังอยู่ในอ้อมแขนของหนุ่ยแบบที่ไม่ต้องขออนุญาต และไม่คิดจะถอยออก ความรักของทั้ง2กำลังเดินหน้าทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจ แต่ในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ทุกก้าวที่ใกล้กันมากขึ้นก็มักจะทำให้สายตาคนอื่นจ้องแรงขึ้นเช่นกัน ฉันเพิ่งก้าวพ้นกำแพงสูงเย็นชา
วันที่เวลามันเดินช้ามันใจสลาย 3 ปีผ่านไปซัดดัมสามารถเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ในพื้นที่ตัวจังหวัดเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ผูกขาดกับหน่วยงานราชการภายในจังหวัดส่วนพี่หนุ่ยเป็นหัวหน้าควบคุมการก่อสร้างทั้งหมดของเครือข่ายบริษัทเขาได้สอบศึกษาต่อเป็นสถาปนิกเพื่อสามารถควบคุมการก่อสร้างได้ทั้งหมดของบริษัทความรักของทั้งสองยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมและเย็นวันหนึ่งว่าไงครับสถาปนิกคนเก่งของผม กินข้าวมาหรือยังครับผมกินแล้วนึกว่าจะกลับดึกผมเลยกินก่อน อะไรวะ กินข้าวไม่รอกันเลยแบบนี้ คืนนี้ต้องโดนทำโทษ ก็เห็นทำโทษทุกคืนวันไหนไม่ทำโทษสิวันนั้นแปลก ไปกินข้าวเลยอยากเข้ามาใกล้ตัวเหม็นมากผมว่าไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหม พี่ก็คิดว่าจะไปอาบน้ำก่อนนะ เพราะเหม็นตัวเองมาก นึกว่าซากศพเดินได้ หลังจากพี่หนุ่ยอาบน้ำและกินข้าวเสร็จ ทั้งคู่นอนคุยกันบนเตียงอย่างเช่นเคย ทั้งสองหัวเราะคิกคักคิกคักหยอกล้อซึ่งกันและกัน ดั่งคู่รักทั่วไป ความหวานซึ้งมีให้กันทุกค่ำคืนซัดดำตกเป็นของพี่หนุ่ยในทุกๆค่ำคืนอย่างเช่นเคย ผมไม่เคยรังเกียจพี่หนุ่ยเลย เขาเป็นผู้ชายที่เอาใจใส่เสมอต้นเสมอปลาย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่หล่อไม่รวย แต่ผมอยู่กับเขาแล้วมันมีความสุข สุขทางใจ ส่วนสุขทางกายนั้นไม่ต้องพูดถึง พี่หนุ่ยคือที่สุดแล้ว ทั้งหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเทียบเขาได้เลยในเรื่องนั้น ส่วนเรื่องอื่นเราพยายามปรับตัวเข้าหากัน และสร้างความสัมพันธ์ที่เพิ่มความสุขสุดๆให้กันและกัน พูดถึงเรื่องนี้แล้วถ้าไม่บอกก็เหมือนขาดอะไรไปใช่ไหมล่ะบอกไว้เลยว่าของพี่หนุ่ยไม่ใช่เห็ดเข็มทองนะครับในแต่ละคืนถ้าผมไม่ได้กินผมก็จะนอนไม่หลับนี่แหละครับความสุขของผมยิ่งนับวันผมยิ่งรักทั้งหวงและห่วงแต่ไม่ใช่กลัวเขาจะนอกใจนะแต่กลัวเขาจะรักผมมากเกินไปเพราะทุกวันนี้ผมก็แทบกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยส่งลูกน้องมาดูผมตลอดผมละเหนื่อยใจซะจริงๆเช้าวันใหม่หนุ่ยและซัดดำยังคงนอนหลับยังไม่ตื่นไม่นานหนุ่ยค่อยๆลืมตาเห็นซัดดำนอนอยู่ข้างๆเขายิ้มด้วยความภูมิใจและค่อยๆโน้มหน้าเข้าไปหอมแก้มเบาๆเหมือนจะกลัวอีกฝ่ายรู้สึกตัวไม่นานนักซัดดำขยับตัวเบาๆวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปสอนผู้ช่วยคนใหม่พี่ว่าจะกลับมาประมาณบ่ายโมงทันไหมทันครับเดี๋ยวผมจะเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าให้พี่หนุ่ยเองพี่หนุ่ยไปเถอะส่วนที่บริษัทผมเคลียร์งานของผมให้กับรองผู้จัดการไว้เรียบร้อยเหลือแต่พี่สินะที่งานยังค้างอยู่ไม่ต้องรีบก็ได้เราบินไฟลท์ตอน4 ทุ่มมีเวลาเตรียมตัวเหลือเฟือว่าแต่พี่หนุ่ยจะขึ้นเครื่องครั้งแรกไม่ใช่เหรออย่าอายเด็กมันนะ อย่าพูดแบบนั้นสิพี่ยิ่งรู้สึกประหม่าอยู่เนี่ยหนุ่ยทำสีหน้ากังวลไม่เป็นไรนั่งอยู่ติดผมจะจับมือให้แน่นๆเลยเราไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมันก็คือครั้งแรกของผมเหมือนกันซัดดำไม่เป็นไรดินั่งเครื่องบินภายในประเทศบ่อยครั้งส่วนพี่เนี่ยพอจะได้นั่งสักครั้งก็บินไปต่างประเทศเลยจะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไงล่ะเงาหน้านั่งอยู่ใกล้ๆผมไม่เป็นไรหรอกรีบไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนไปขอชาร์จแบตหน่อยให้พี่หนุ่ยเมื่อคืนไม่พอหรือไงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวซัดดำคิ้วขมวดล้อเล่น ไปอาบน้ำละหลังจากนั้นทั้งสองได้มานั่งกินข้าวด้วยกันที่โต๊ะในห้องครัวกินข้าวเยอะๆหน่อยเมื่อคืนดูไม่ค่อยแข็งแรงปวดเอวเหรอครับหันแน่รู้ได้ไงเก่งนะเราจับผิดทุกท่วงท่าเลยนะพี่ปวดเอวนิดหน่อยเมื่อวานยกเสาปูนกับลูกน้องกลับมาเดี๋ยวผมนวดให้ครับจะได้เต็มที่ ได้สิพี่กลับมาเดี๋ยวจัดสักดอกก่อนขึ้นเครื่อง เอาแบบจัดเต็มเลยแก้ตัวเมื่อคืนนี่ไงไอ้พี่หนุ่ยคิดเรื่องนี้เรื่องเดียวสินะวันๆไปใส่เสื้อกราวได้ละเดี๋ยวไปสอนผู้จัดการใหม่ไม่ทันนะ สอนให้เขาเป็นงานให้เขารู้เรื่องจะได้ทำงานแทนพี่ได้ไปเที่ยวจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณแฟนก่อนไปขอกำลังใจหน่อยสิขอหอมทีนึงพูดเสร็จหนุ่ยดึงซัดดำเข้ามาหอมแก้มฟอสใหญ่ไป1 ทีทั้งสองแยกย้ายกันต่างคนต่างไปทำหน้าที่พี่หนุ่ยเข้าไซต์คนงานส่วนซัดดำเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเพื่อเดินทางเที่ยวต่างประเทศ ทุกคืนในนั้นมีเพียงเงานายข้างกายความคิดถึงมันล้นมากมายเกินจะเก็บไว้ขอบคุณที่ยังรอฉันอยู่ตรงที่เดิม 3 วันผ่านไปหลังจากที่ทั้งคู่เดินทางเที่ยวต่างประเทศทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆทั้งชีวิตของพี่หนุ่ย
ไม่เคยคิดฝันว่าจะได้เที่ยวต่างประเทศกับคนที่ตัวเองรักที่สุดในชีวิต นี่แหละคือการรอคอยรักแท้ ถึงแม้ต้องใช้เวลาถึง 5 ปี แต่ทั้งสองคนยังอยากยืนในความรอคอยที่จะได้เจอกันอีกครั้ง และสร้างฐานะให้ดียิ่งขึ้น ลบล้างคำสบประมาทของคนรอบข้าง และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม ได้ยอมรับในบุคคลหนึ่งที่เคยทำประวัติเสีย เคยติดคุก แต่ยังสามารถหยัดยืนด้วยตัวเองให้มีศักยภาพ และเป็นที่นับหน้าถือตาของลูกน้องได้อย่างภาคภูมิใจพี่หนุ่ยเป็นไงบ้างครับ บ้านเราไม่มีนะหิมะ เกิดมาพี่ก็เพิ่งเคยได้สัมผัสนี่แหละ มันนุ่มมันเบา แต่มันเย็นมากเลยนะ เอ้าพี่ก็พูดแปลก มันก็คือน้ำแข็งนั่นแหละ มันเป็นละอองตกลงมาจากฟ้า คล้ายๆฝนตก แต่มันไม่ได้เป็นน้ำเหมือนบ้านเรา มันเย็นเกินจนกลายเป็นหมอก แล้วก็ละอองหิมะร่องรอยตกลงมาไง เข้าที่พักเถอะ พี่มีความรู้สึกว่าหดหมดแล้วเนี่ย อะไรหดล่ะครับ ให้มันหดหายไปเลย จะได้ไม่ต้องใช้งาน ไม่ได้ ถ้ามันหดหายไปจริงๆ จะมีใครบางคนแถวนี้ร้องห่มร้องไห้ไม่รู้ด้วยนะ ไปหาอะไรร้อนๆกินดีกว่า ให้พี่หนุ่ยบ้าเอ้ย พูดเป็นการเป็นงาน วกเท่าเรื่องนี้ทุกที เดี๋ยวจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยคืนนี้ พี่หายเจ็บเอวแล้วนะ เดี๋ยวก็รู้คืนนี้ ใครจะไปต่อ หรือใครจะหยุดกลางทาง ความรักไม่มีขอบเขต ไม่มีแบ่งกั้น ไม่มีถูกผิด ไม่มีคำว่าชายหญิง ความรักเป็นสิ่งสวยงาม สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ในเมื่อความรักมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องรักษาไว้ อย่าให้หลุดมือ ผมซัดดำขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ที่กำลังมีความรักนะครับ บ๊ายบาย รอฉันอยู่ตรงที่เดิมไม่ไปไหน แม้โลกจะหมุนผ่านไปเท่าไร ใจในยังเหมือนเดิม ครั้งนั้นเราลาด้วยจูบที่แสน